thank you ได้เดี๋ยวเจอกันต่อไว้โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ 3K ครับก็สมัครวันที่เรียบร้อยแล้วรายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับเป็นรายการที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้เพราะฉะนั้นยังไม่มีคนชนะปีที่แล้วถ้าเราชนะเราจะเป็นผู้ชนะคนแรกของอีเวนต์นี้ครับI tell you what, I'll trade you this lucky chip for 2 of your hours. สวัสดีครับทุกคนแฮนด์แรกก็เริ่มที่ป๊อก8 2เด้งครับเปล่าครับผิดเกมจริงๆเป็น53ซูเต้นในตำแหน่งสมอลไลน์นะครับก็ปกติเล่นบ้างไม่เล่นบ้างส่วนมากจะไม่เล่นนะแต่ตอนนี้ฟลอปเป็นกัตช็อตฟลัชดอร์นะครับถือว่าใหญ่มากๆเลยเรามี9เอาเป็นฟลัชแล้วก็4อีก3เอานะครับก็รวมทั้งหมด12เอาก็ถือว่ามีเกือบ 50% น่ะแล้วยังไม่รวมแบบเบิ้ล5ลิเวอร์5หรือ3อีกเรามีเอาเยอะครับขอตามไปดูก่อนจริงๆจะเลสก็ไม่ผิดนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราขอสมอลไปเราอาจจะมีคู่6คู่2บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่ผมเล่นเซฟครับแค่คอแล้วเทิร์น A ครับตัวนี้ก็ถามว่าดีกับเราไหมก็ไม่ค่อยดีนะเราไม่ค่อยมี 6A2 ยกเว้นซูทเท่าไหร่ครับแต่ตัวนี้ถามว่าดีกับเขาไหมก็เขาไม่ค่อยมี A เขาน่าจะเลสพีฟอร์ป่ะผมว่าก็อาจจะโซสำหรับเขานะครับเฉยๆแล้วเขาเบสมาครับจังหวะนี้คือเราดีไซน์ที่จะเช็คเลสครับเพราะว่ามันจะดูใหญ่มากเลยไงทุกครั้งเราจะมีเซต2เซต6เราก็เล่นอาจจะเล่นแบบเบสเทิร์นหรือว่าเช็คเลสที่เทิร์นอย่างนี้ได้เหมือนกันก็บาลานซ์ครับระหว่าง Monster Draw กับเซตต้องบาลานซ์หน่อยแล้วเขาเลือกที่จะคอมาเฉยๆนะครับRiver เบิ้ล A ครับเราไม่ติดนะครับตรงกลางมีประมาณเกือบ 30,000 นี่ครับโดนบังคับให้เบสครับอันนี้ไม่ได้ออินนะผมเบสบล็อกไปนะครับเบสบล็อกไปคาดหวังให้เขามีดรออะไรบางอย่างแล้วไม่ติดนะครับมีคาดหวังให้มีดรออะไรบางอย่างแล้วไม่ติดแล้วก็บางคนอาจจะหมอบควีนให้ผมนะแต่คนส่วนมากก็ไม่ได้หมอบควีนหรอกแต่ตอนนี้ทำไงได้ครับเราอยากเทคพอตเขาคอครับเราแตกเราก็หมอบเลยเมื่อกี้ผมมีบอร์ดใหญ่มากอะบอร์ดผมมีกัตช็อตฟันดอเช็คคอเทิร์นเช็คเลสหรือว่าไม่ติดลัฟจะหมดเลยครับทีเดียวเราซื้อเอาเยอะมากอะแล้วมีฝัดแล้วมีกัตช็อตแล้วมีสารพัดเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปยังมีชิปเราไปดูกันต่อมีหมื่นนิดๆครับเรายังพอมีชิปครับเหลือ 12,000 อ่ะคือเมื่อกี้เราบลัฟไปแตกใช่ไหมเลยเหลือนี่ครับจาก 48,000 เหลือ 12,000 ไม่เป็นไรอ่ะเราก็มีประมาณเกือบ20บิ๊กไลน์20บิ๊กไลน์21บิ๊กไลน์ครับจริงๆ 21.5 เราก็เล่นได้อยู่ครับ20บิ๊กไลน์ถือว่าเล่นได้อยู่ก็มีคนเรสจาก UTG Hijack Call ครับนั่งนับและกี่บิ๊ก20บิ๊ก King Queen Suit นี่ดีแล้วแล้วมีคนคอมา2คนด้วยไงมีคนเรสมีคนคอมันมีเดสมันนี่เยอะคือถ้าหมอบทั้งคู่เราก็เทคโปรฟิตนะครับเลือกที่จะ all in ยัดเลยนะครับเผื่อเขาอาจจะคอได้แบบคู่3คู่4คู่5คู่6อะไรเงี้ยครับหรือควีนไม่รู้อะควีนแจ็คซูอะไรเงี้ยอาจจะคอมาแปลกๆเราก็นำได้นี่คนแรกหมอบอะสบายแล้วเพราะคนที่2ไพ่อาจจะไม่ดีมากเพราะถ้าดีมากก็ทรีเบสไปแล้วไงเขาเลือกที่จะคอผมแล้วผมเปิด King Queen Suited เขาเปิดคู่6ครับก็เป็นการฟลิปที่จัดมาหน่อยฝรั่ง King Queen สักใบแรกมาเป็น King อย่างนี้สบายแล้วมานี่เลยครับเป็น Full House เป็นที่เรียบร้อยโอเคคือโหถ้าบอร์ดมาคลีนอย่างนี้สบายใจครับคัมแบ็กนี่ครับเราก็มีชิป 36,000 ก็เดี๋ยวคุยตอนนี้ก็มีชิปครับมีกระสุนคนป่ามีปืนแล้ว
นี่ดีไซน์จะเล่นท่าไหนก็ได้ครับคู่เอนี่คือแบบเย็นเจี๊ยบ บลายมัน600ไงตอนนี้เรามี60บิ๊กบลายครับเราไม่ต้องรีบเล่นออลอินเลยเรา3 bet ได้ครับแต่ถ้าเป็นต่ำกว่า20บิ๊กอะแทนนี้จะคอก็ได้จะออลอินก็ได้นะครับเล่นคอเล่นเป็น trap ได้แต่เราไม่อยาก trap ตอนเรามี deep stack เพราะว่าถ้าเรา trap ใช่ไหมครับภาพที่เกิดขึ้นเวลาเขาแคลกด้วยไพ่แบบต่ำๆเนี้ยเราจะโดนเต็ม stack เลยเราก็เลยต้องเลือกที่จะ3 bet ครับจริงๆคนที่เล่นกับผมนี่เป็นคนไทยนะสามารถพูดไทยได้แต่เขาไปอยู่ต่างประเทศครับเพราะว่าตอนหลังเพิ่งมาอ๋อกันว่าอ๋อคนไทยด้วยกันนี่เองนี่ครับพี่คนไทยคนนี้ก็เลือกที่จะ4 bet ใส่ผมนะครับคู่เอมาทรงนี้คู่เอผมเล่นยังไงดีเนาะคือถ้าจะแบบ5 bet มันสตรองเกินนะผมว่าหรือจะแค่คอเรามีโพซิชันก็นี่ครับเลือกที่จะแค่คอครับมันสตรองเกินนะถ้ามัน5 bet อะผมก็เลยคิดว่าแบบเราบล็อกหลายตัวแล้วเราอยากแบบให้เขาบลัฟให้เรากินดีกว่าและนี่ครับบอร์ดเป็นพดำ2ตัวเรามีพดำตัวหนึ่งไม่กลัวอะไรครับท่าเดิมก็ไม่เข้าอินแล้วก็อินเนี่ยเพราะตรงกลางมัน 75,000 แล้วไงเขาคิดครับแล้วก็ all in มาผม snap call ครับด้วยคู่ A เขาเปิดมา A king ผมเปิดคู่ A ครับก็เทคพอร์ตไปตอนนี้ก็คัมแบ็กของจริงครับกลับมาดีฟเลยโอเคแฮนด์นี้สวยงามหลังจากได้คู่ A นะครับก็มีเสียบลายกับเสียพอร์ตเล็กๆไปนะครับแต่ไม่ได้เอามาให้ดูแฮนด์นี้ก็เป็น Queen 8 of suit ที่ตำแหน่ง Big Blind นะครับก็ทำสเตทได้เป็น8 90แจ็คแหม่มอะไรเงี้ยแต่เป็นสเตทที่แบบติดยากอยู่เหมือนกันนะแต่เนื่องจากเรา Big Blind ครับถ้ามีคนเวสมาเราดีเฟนได้อยู่ด้วย Queen 8ก็เจอพี่คนไทยเหมือนเดิมครับแฮนด์นี้เราถือ Queen 8 ที่ตำแหน่ง Big Blind ก็ในเรเราน่าจะคอถึงแบบ Queen 4 ด้วยซ้ำอะเราคอค่อนข้างลูสนะครับเวลา Big Blind เจอบัตทอนเราคอแจ็คแบบแจ็ค7แจ็ค6ต้องเผื่อยังคอได้ด้วยนะแบบถ้าสมมติเราฝีมือเยอะกว่ามากๆเราอาจจะคอด้วยแบบแจ็ค4อะไรเงี้ยครับ Big Blind อย่างที่บอกก็ต้องเล่นไพ่กว้างนิดนึงครับก็เราคิดจะคอไปดูครับจริงๆ Queen 8 นี่ค่อนข้างดีนะมันถือว่าไม่ได้ดีมากแต่ก็อยู่กลางๆค่อนข้างดีติดทำสเตทได้เวลาเจอบัตทอนนะครับต้องย้ำนะเวลาเจอบัตทอนนะแต่ถ้า Queen 8 เจอ Early เราไม่ดีเลยนะแล้วตอนนี้เราติด Queen นะครับแล้วก็ Runner State ได้ครับ Runner State ได้แต่ถ้าเป็นสเตทนี่เราจะเป็นสเตทต่ำมันจะไม่ค่อยดีถ้าได้ 2,000 มานะแฮนด์นี้แล้วบอร์ดเป็นรอได้นะครับแต่เราเป็น Queen 8 คิกเกอร์ไม่ดีมากแค่คอครับแล้วเทิร์นเป็น7ครับตอนนี้เป็นผมก็ถือว่าผมค่อนข้างใหญ่อยู่นะท็อปแพร์คิกเกอร์8แต่เราเล่นเซฟครับเช็คอีกทีหนึ่งโดนคอเบสใส่ 8,000 นะครับคือต้องบอกว่าบอร์ดมันเป็นไพ่ดรอไงมันเป็นแบบแจ็ค9ได้เป็นไดมอนด์2ตัวซื้อฟลัชได้เป็นหลายไพ่ที่ดรอนะครับคิงแจ็คอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีท็อปแพร์ครับอันนี้เหมาะค่อนข้างยากนะแต่ถ้ามันไพ่ดรอไงในฟลอปก็บิวเวอร์แจ็คครับตอนนี้8-9สเตทนะผมบล็อก8-9สเตทแต่ผมบล็อก8แล้วก็ไม่ complete flush นะครับเพราะว่าตกแจ็ค A king เป็นนัสเตทโอเคเรามาดูตรงนี้กันครับตรงนี้ผมเช็คนะเพราะว่าอยากโชว์ดาวนะครับแต่พี่เขาลูดมา1ตั้งแล้วบอก all in คือผมคอมา2สตรีทแล้วถามว่าแฮนนี่หมอบได้ไหมก็มี8ครับบล็อก8-9ที่เป็นนัดนะครับไอ้ที่เป็นสเตทเซคันด์นัด A king เป็นนัด king 9ก็ลองมานะครับและที่สำคัญคือผมมีควีนด้วยไงแต่ที่ผมไม่ชอบที่มี8ไดมอนด์นะเราอยากให้เขามีไดมอนด์ตัวหนึ่งเราไม่ควรมีไดมอนด์สักตัวเลยนั่งคิดอยู่ครับเพราะว่าแฮนด์นี้มันก็ก้ำกึ่งนะเขา3 barrel มาเขาค่อนข้างสตรองนะเพราะคนส่วนมากก็ไม่บลัฟ3 barrel หรอกก็เลยค่อนข้างคิดนานครับแต่เราคอมา2สตรีทแล้วก็นี่ครับคือ crying call นะแฮนด์นี้คอแบบร้องไห้แต่เขาเปิดมาเป็น2 pair นะครับก็
นี่ครับส่งชิปให้พี่คนไทยไปลุ้นกันต่อไปรีบายครับ Hey, congrats yesterday. thank you though. GG though. GG I just read. Gonna react to it. All right, good luck, 18. 191ซีด9ครับ1919ก็ไปรีบายครับนี่เป็นอีเวนต์ใหญ่รายการสุดท้ายนะครับสำหรับทริปนี้ก็ต้องเอาทำให้ได้ครับเพราะว่าเป็นการชิงเบสเลตรายการท้ายๆแล้วบัตทอนเปิดนะครับผมอยู่ที่ตำแหน่ง small blind ถือ86ซูเต็ดครับก็คอด้วย86คือติดเสร็จได้ติดฝัดได้แล้วเป็น small blind ครับนี่อาจจะคอบางครั้ง86นะแบบ78อาจจะคอบ่อยขึ้นเลยครับเพราะว่ามัน connect กันก็เป็นเล่น3คนครับ3 way ฟลอปเปิดมามี858เราติดทริปครับก็รีบเช็คครับเช็คแบบดีใจด้วยเรามีทริปคิกเกอร์8นี่ all เช็คครับผิดคาดเทิร์นมา6ครับเราเป็นฟูลเฮาส์จริงๆเราจะเช็คก็ได้นะจะเช็คก็ได้จะเบสก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติเราเบสเราอาจจะ represent range small blind นิดนึงครับก็เลือกที่จะเบสดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเช็ค full house อย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคน all check flop 6มาไม่ได้เปลี่ยนอะไรขึ้นเลยผมว่าจะ all check กันต่อนะผมอยากจะเพิ่ม value นิดนึงเพราะไม่งั้นเขา all check กันต่อชัวร์เพราะ all check flop แล้วก็เลยต้องเบสนะครับเล็กๆหน่อยนึงเผื่อมีคนคอครับถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยเผื่อใครเขาซื้อแบบหัวใจอะไรเงี้ยหรือซื้ออะไรก็คอมาหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนเราจะได้ดูแล้วเหมือนเราจะได้คนคอแล้วครับเหมือนเราจะได้คนคอแล้วหมายความว่านี่ครับได้คิดเผื่อได้เลสด้วยเนี่ยรอลุ้นครับและแล้วโอ้คิดนานมากคือเก่งไม่กลัวช้าครับตอนนี้คิดนานจัดก็แต่จริงๆในทัวร์นาเมนต์ก็เราสามารถคอคล็อกได้นะครับถ้าเราคิดนานเราสามารถบอกคล็อกแล้วก็จะมีฟอร์ม manager เดินมาจากเวลา30 วิครับโอเคเขาคอนะไปภาคกันต่อแล้ว river เป็นแจ็คครับคืออยากให้เป็นหัวใจนะเผื่อเขาติดฝัดแต่เป็นแจ็คละทำไงดีเนาะแจ็คตกละเผื่อเขาฝัดดอมาเราจะเช็คให้เขาบลัฟหรือเราจะเบสต่อดีเนาะคือผมอะคิดว่าเขามี flash draw พูดตามตรงก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเขามี flash draw หรือแบบมี7ตัวเดียวที่เป็นซื้อสเตทอะครับเราเช็คแล้วให้เขาบลัฟดีกว่าเพราะเขาค่อนข้างคิดนานตอนเทิร์นนะคิดนานเหมือนแบบนับเอาคำนวณเลขอยู่หรือเปล่าคือบางคนที่คิดนานเนี่ยคิดเลขอยู่นะนี่ผมก็เลยคิดว่าเขามีอะไรได้บ้างเขาน่าจะซื้อน่าจะมีสิทธิ์ซื้อเยอะเพราะเขาเช็คฟอปเพราะฉะนั้นถ้าซื้อใช่ไหมครับก็คือถ้ามี8เขาเบสวิเวอร์อยู่แล้วผมเลยเช็คให้เขาเล่นนะคือเราคิดว่าเขาซื้อไงพอเขาซื้อเวลาเขาไม่ติดเขาต้องบลัฟต่อเลยผมเลยเช็คให้เขาเล่นต่อแต่ไม่น่าเชื่อครับเขาเช็คมาเหมือนกันครับเขาโชว์ A6 ผมเป็น86ครับแต่เบสก็อาจจะไม่ได้นะบอร์ดแบบน่ากลัวเหมือนกันและแฮนด์นี้ผมถือคู่7ครับก็ UTG บวก1 race นะ MP คอผมข้อจะ Big Blind นะครับด้วยคู่7ก็ดีเฟนส์ตามปกตินะครับคู่7เนี่ยมันต้องอยากดีเฟนส์อยู่แล้วฟลอปเปิดมาเป็น9-2 คิงไม่เกี่ยวเลยนะเช็คก็นี่ครับตรงกลางมี 9,300 นะเขาเบสแบบเบาๆครับ 2,500 ยังไงต่อ UTG เบส 2,500 และโดนคอด้วยต่อครับจริงๆนี่คือเราอาจจะต้องหมอบนะแต่ด้วยความที่พอร์ตออดคุ้มมากจ่าย1โอกาสติดก็ยังพอมีแต่ถ้ากินแล้วติดแล้วขอกินให้เต็มก็จ่าย 2,500 ครับไปลุ้น10,000 กว่าแล้วแน่นอนครับเทิร์นเป็น7ครับคือตัวที่นัดหมายกันไว้ต้องบอกว่าแฮนด์นี้ดวงดีมากเลยนะปกติจะหมอบไปแล้วแต่แบบแฮนด์นี้อยากขอคิดว่าพอร์ตออดคุ้มแล้วก็ลองดูสักทีนานๆทีเขามองกล้องด้วยเอาละครับมา
เพราะว่าเมื่อกี้เราถ้าเราพอร์ตออสคุ้มเราซื้อแบบ2เอาท์ในเทอร์และริเวอร์อาจจะมีแบบไม่ถึง 10% นะครับหมายความว่าถ้าเราจ่าย 25,000 เราควรได้แบบเกิน 25,000 พอร์ตนี้ถึงจะคุ้มนะแต่ก็เกินนะเพราะเนี่ยเขาเบส 11,000 แล้วงี้ก็คุ้มแล้วสิครับคือเนี่ยพอเราอ่านว่าพอเราซื้อติดแล้วมีคนจ่ายชัวร์ก็นี่ครับคุ้มจัดบอกเลยเราแพ้แค่คู่คิงคู่9ครับนอกนั้นเรานำหมดนะคู่ A เราก็นำนะแต่ถ้าคู่9ผมว่าบอร์ดมันเป็นฝัดดอเขาอาจจะเรสละใครสักคนแล้วก็แฮนด์นี้คือผมคิดว่ามีคนนึงฝัดดอมีคนนึงอาจจะมีแบบคิงควีนเอคิงอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนแรกอาจจะมีเอคิงได้คนที่2ก็เป็นคิงควีนอะไรเงี้ยก็แน่นอนครับ all in ครับแล้วก็คนที่เบสชิงหนีก่อนเลยไปเบรกพอดีแฮนด์นี้เป็นเบรกพอดีครับนี่พี่คนที่มองป้องเมื่อกี้แบบสงสัยผมถืออะไรวะคิงอะไรผมถือไพ่อะไรหรือเป็นฝัดดอหรือเป็นอะไรนะทำไมถึงเช็ค all in ที่เทิร์นจะใหญ่มากๆเลยหรือแบบเป็นมอนสเตอร์ดอเป็นควีน10โพดำหรือเป็นแจ็ค10โพดำก็มีโอกาสครับตอนนี้คือทุกคนไปเบรกมาแล้วนะถึงเวลาเบรกแล้วแต่พี่เขาไม่เบรกสักทีพี่เขาแบบโอ้โหแทงนานมากแต่ชิปเขาเยอะนะชิปมันมีเป็นแสนเลยนี่ครับดูเวลาละว่ามันกี่นาทีละเพราะเดี๋ยวถ้าสมมติเขาคิดนานมากเราจะไม่ได้เบรกกันนะครับไม่มีคนรอดูอ่ะแบบอยากรู้ว่ามันน่าสนใจนะบอร์ดนี้ครับก็นี่ครับคิดว่าเดนมานี่ตรงกลางเยอะผมอาจจะบลัฟด้วยหลายไพ่ไงเขาน่าจะนี่ครับหยิบชิปแล้วคอครับผมเปิดคู่7เขาเปิดคิง10เขาดอยเดทครับคือเขาแบบติดทูแพ้ก็แพ้ติดคิงอีกใบนึงเขาก็เป็นแค่ทริปเราเป็นฟูลเฮาส์เราเลยนี่ครับมีชิปประมาณ100,001ครับก็คือหลังจากที่รอไพ่มาเป็นชั่วโมงครับไม่ได้เล่นเลยแบบไม่ได้เล่นจริงนั่งเล่นแล้วไม่ได้เล่นเลยจนจบแล้วก็มีแฮนด์เพิ่งมีแฮนด์ฟูลเฮาส์แล้วก่อนหน้านี้กินนิดเดียวแล้วก็มีแฮนด์นี้ครับที่เรากินเยอะแล้วก็เด้งกลับมาเป็นแสนเลยสตาร์ติ้งแตก 40,000 ตอนนี้เรามี 120,000 โดยประมาณครับก็3เท่า starting stack เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับตอนนี้เรามีชิปเยอะแล้วครับมี120,000ครับคือต้องบอกเลยว่าเราก็รอไพ่มานานพอมีไพ่เราต้องการแค่แบบเลเวลเดียวอ่ะมีไพ่แบบ2แฮนด์พอแต่ขอกินเต็มอ่ะก็ชิปกับมันนำได้ครับจะเห็นว่าเราไม่ได้เล่นบ่อยนะเรารอไพ่แบบเรารอโอกาสที่คุ้มที่สุดอ่ะเราค่อยเล่นก็พอนะครับอย่างแฮนด์นี้เรามีควีน9ที่เป็นซูเต็ดนะครับซื้อฝัดซื้อสเตทได้และมีคนคอมีคนเรสมีคนคอเราไปดูคอไปดูได้นะครับเข้าไปมัลติเวย์ไพ่แบบเนี้ยเราชอบที่จะไปเล่นมัลติเวย์นะครับก็ขอเข้าไปดูครับโอเคฟลอปเปิดมาเป็นนี่ครับ10 6 4มี1หัวใจครับเช็คเลยครับคือ10เนี่ยเป็นตัวดีสำหรับเรามากนะยิ่งเป็น10หัวใจเนี่ยเพราะว่าถ้ามันตกแจ็คเนี่ยเราเป็นซื้อสเตทซื้อฝัดแจ็คหัวใจซื้อสเตทซื้อฝัดเป็นคิงหัวใจก็ซื้อสเตทซื้อฝัดเพราะฉะนั้นไอตัวบอร์ดเนี่ยมันเทิร์นเนี่ยเป็นตัวที่มีผลกับเรามากครับก็เป็นมา 6,000 นะคิดในใจแล้วจะเรสตีหรือเปล่าเพราะว่าในเรนเรามีทั้งคู่4คู่6หมายถึงเรามีทุกครั้งที่เรามีคู่4คู่6ส่วนมากที่อยู่สมอลบายเราจะคอนะครับคำว่าในเรนผมมีไม่ใช่หมายความว่าผมถือจริงนะผมมีโอกาสมีเรียกแบบนี้ดีกว่าแล้วเราก็มีโอกาสมีฝัดดอนะครับมีโอกาสมีหลายไพ่แต่แฮนด์เนี้ยนี่ครับจริงผมว่าแฮนด์นี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าควรจะเรสขึ้นไปเลยนะแต่คอไปแล้วเทิร์นมันเป็น A หัวใจไงมันเป็นตัวที่มันต่อเนื่องที่เราจะมีฝัดดอครับเราอาจจะมี20%กว่าผมนี่เขามองหน้าผมเลยผมเลือกที่จะเช็คครับก็ซื้อฝัดนะอยากให้เขาเช็คริเวอร์หัวใจผมเช็คอีกทีนึงเขาเบสผมมอลอินอะไรเงี้ยหรือริเวอร์ถ้าตกฝัดตัวที่มันสวยๆหน่อยอาจจะแบบตัวไม่เกี่ยวข้องอ่ะอาจจะ all in เนี่ยดูอีกทีนึงแต่ลุ้นอยากให้เขาเช็คครับอยากดูฟรีการ์ดแต่เขาเหมือนจะไม่เช็คให้ผมนะ
เขาเบสครับ 15,000 ใน 30,000 นี่ผมขอชิงดูชิปเขาเลยนี่ครับนับชิปและอย่างที่ทุกคนคิดสายaggressiveอย่างเราอย่างที่ทุกคนคิดครับคิดอยู่ว่าโหมันเบสฟอบเบสเทิร์นอะไรวะคือเบสฟอบอาจจะมีฟัดดอแล้วเบสเทิร์นคือคุณมี A Diamond Door หรอเนื่องถ้าคุณไม่มี A Diamond Door คุณจะมีอะไรที่มาเบสอย่างนี้ครับก็แล้วเราก็โยนความสงสัยโยนความกังวลให้เขาเราคิดหนักปุ๊บโยน all in ประกาศไปปุ๊บคนที่คิดหนักไปใช่แล้วเป็นเขาแทนนี่ครับ ทีนี้ก็นั่งตาลอยได้แล้วก็ตาคุณคิดครับเราผลักภาระความกดดันให้คนอื่นไอชิปข้างหลังเขามีไม่เยอะนะที่ผม all in อ่ะแล้วเขาเลือกจะคอนะก็วัดได้ครับมาเขาเปิดมันมีควีน10โอ้โหถ้าผมมี A Diamond นะโดนผมละสมมติผมมี A Diamond ตัวหนึ่งนี่คือคอด้วยควีน10นี่โดนนะโอเคไม่เป็นไรครับเรายังมีชิปอยู่และอันนี้ผมถือคู่2นะก็คือหลังจากนั้นชิปลงมาใช่ป่ะเราก็ปั้นขึ้นมาใหม่ขึ้นลงอยู่แฮนด์เล็กๆครับผมไม่ได้เอามาใส่นะแต่ชิปผมมีอยู่ประมาณเกือบแสนนะอีก 3,000 มีแสนนึงแหละก็มาดูแฮนด์นี้กันครับเจอพี่ฝรั่งคนเดิมอีกแล้วนี่มาพีฟอบครับคู่2เราอยู่ไฮแจ็คคือปกติเราหมอบนะบอกให้แต่ทัวร์นี้ทัวร์หลังสุดท้ายแล้วผมเล่นค่อนข้างลูสหน่อยครับคือเราหาชิปเพื่อจะเข้าไปเดย์ทูให้ได้นะคือปกติถ้าเป็นแบบแรกๆก็ไทยคือตอนนี้เราลาด้วยก็เลยเว้นกว้างครับผมเริ่มไม่นิ่งแล้วนะตอนนี้ก็คอไปครับฟลอปเปิดมาเป็นนี่เป็น2 4ครับไม่ได้สุดคูณนะครับแม่2นะแต่ตอนนี้เราติดควอดนะ2 2 4เราติดควอดนี่พยายามดึงหน้าเลยติดควอดแล้วเล่นยังไงดีเนาะด้วยความที่อิมเมจเราอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเมื่อกี้มีควีน9ไปบลัฟมีแฮนด์นู้นแฮนด์นี้ที่แบบเราเล่นเต็มไงเราคอคู่เจ็บอิมเมจเราไม่ค่อยดีนะบอกตามตรงบนโต๊ะอิมเมจแล้วไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อิมเมจให้เป็นประโยชน์ปกติแฮนด์นี้ผมเช็ค 100% นะเช็คแบบเช็คชัวร์ๆ100เขาติดนะครับแต่ด้วยอิมเมจเราผมเลยคิดกลับกันว่าอ๋ออิมเมจไม่ดีงั้นก็นี่ครับบอร์ดนี้ก็เบสแบบงงๆไปเลย10,000เราเบสเบาๆพอ 3,500 นี่ครับ 3,500 บางๆเผื่อเขามี2 over โอ้โหยัง2 over ยังไม่คอนะและแฮนด์ต่อมานะครับเสียดายนะเมื่อกี้คู่2นี่แฮนด์นี้ก็มีการย้ายโต๊ะแล้วก็โต๊ะแตกกับแผ่นนั้นแล้วก็ย้ายมานั่งโต๊ะนี้เราก็เริ่มชิปที่ 77,000 นะเพราะว่าไปโดนบางแฮนด์มาก่อนนี่ผมกับน้ำส้มคู่ใจแต่อันนี้อยากจะให้ดูจริงๆนะผมเปิด UTG ด้วย A7 Suited ครับนี่เปิด UTG ด้วย A7 Suited ก็ Open Race ราคาปกติครับแล้วโดนคอที่ Button นะครับโดนคอที่ Button แล้วนี่ครับมาดูกันว่าสมบายเล่นยังไงครับสมบายนี่คนตะกี้นะตามมาบิ๊กไบหมอบครับโอเคฟลอปเปิดมาเป็น Queen King 8ถามว่าบอร์ดนี้เราไม่ติดคนละทิศทางครับเช็คก่อนเลยจริงไงนี่เช็คยอมมั้ยเนี่ย King 8 Queen แต่เขาเช็คครับเอาละแปลว่าอะไรอย่างนี้เรามีโอกาสรับได้ครับก็อาจจะเช็คด้วย8เช็คด้วย Queen มีหลายไพ่ที่แบบเขาเช็คนะครับส่วนมากคนที่ไพ่ดรอคือสมมติเวนเขาอ่ะมันอยู่บัตทอนอ่ะเขามีโอกาสมี10แจ็คมีไพ่แบบดรอเยอะแต่ส่วนมากไพ่ดรอเขาจะไม่ค่อยเช็คฟรีการ์ดนะเพราะเธอเล่นยากแต่เขาเช็คฟลอปได้ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีอะไรครับผมก็เลยเบสที่เทิร์นแบบโอเวอร์เบสนะคือกายเขาหมอบเลยโอเวอร์เบสหมอบซะนี่กะหมอบเลยคุณต้องหมอบไม่น่าเชื่อเขาคอได้ชิหายเลี้ยววีเวอร์ตก4อ่ะตกตัวนี้ถือว่าก็ยังพอโอเคอ่ะมันไม่ได้คอมพิวสเตทไม่ได้คอมพิวฟัดอ่ะถ้าคุณมีไพ่ดอก็คอไม่ได้อ่ะเรามี A High มีโชว์ดาวเว้ยเรามี A High มีโชว์ดาว
คิดอยู่นะว่าจะเล่นเช็คคอด้วย A high แบบกัดฟันคอเลยหรือเปล่าถ้าเขาหรือเช็คก็จริงๆคนจะเช็คถ้าเล่นปกติจะเป็นเช็คนะนี่ครับเล่นปกติจะเป็นเช็คครับแต่ผมดีไซน์ที่จะเล่นไม่ปกตินะครับดูนะท่านี้อภินิหารมากตรงกลาง 45,000 ผมคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติเขาดรอจะทำยังไงเขาหมอบได้บ้างจะออินไหมหรือจะเช็คคอหรือจะยังไงดีนี่ครับเจอเบสไป 4,000 ใน 40,000 เขางงกันหมดเลยเฮ้ยทำอะไรทำไมเบสน้อยจังผมแกล้งเบสบอกว่าขอแวร์ยูหน่อยถ้าคุณไพ่ดออยากเห็นไพ่ก็ต้องจ่ายตังค์นะให้เขาแบบปวดหัวเล่นเจอเบสราคาแบบ 4,000 ใน 45,000 งงเลยนี่ครับขยี้ตาเลยทีเดียวนี่เป็นไงแล้วก็ใช้คำพูดในการโจมตีนี่เล่นทุกทางครับจิบน้ำด้วยโชว์ความชิลโหในใจนี่คือแบบบลัฟอยู่แล้วบลัฟด้วยราคา 4,000 ใน 40,000อ่ะคือบลัฟด้วยมินเบสอ่ะนี่จิบน้ำโชว์ถึงความแบบรีแลกซ์และเขาก็หมอบครับไม่น่าเชื่อผมบลัฟผ่านด้วยราคานี้แบ็กอีกแล้วครับ สำหรับรายการ 3K Mix Stack เราก็ Make It 2 ครับแล้วตอนนี้เราก็ไปลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ชิงเบสเลตก่อนกลับบ้านอีกอันหรือเปล่าก็เข้าไปสู้รบปมมือกันในเดย์สุดท้ายครับต้องไปติดตามชมกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ผมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างกดให้ผมด้วยนะครับกดครั้งเดียวพอนะไม่ต้องหลายครั้งแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อเราก็มาอยู่ใน 3K Event Day 2 ครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 900 กว่าคนจากเกือบ 3,000 คนได้ลุ้นครับยังไม่อินมันนี่ไปและนี่เป็นแฮนด์ของ Day 2 ครับโอ้โหแต่แฮนด์ของเมื่อวันก่อนนี่โหดมากบลัฟผ่านด้วยราคาแบบมินเบสบลัฟอย่างโหดก็ไม่ถึงมินเบสหรอก2บิ๊กไลน์อ่ะแต่ก็บัฟผ่านอ่ะมาดูแฮนด์นี้ดีกว่าแฮนด์ของ Day 2 ครับก็เราเริ่มที่เกือบ 200,000 ครับคือจริงๆมีกินมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้เอาแฮนด์ให้ดูมีทยอยกินแบบนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็แฮนด์นี้เป็นคู่8ที่ตำแหน่งบัตเทิลนะผมเลือกที่จะคอไปเล่นมัลติเวย์นะก็สมอลบายเช็คบิ๊กไลน์เช็คนี่ครับ UTG เล่นยังไงต่อ UTG หรือตำแหน่งแรกเบสครับเรามีคู่8คือแฮนด์คู่8เนี่ยหน้าคอกว่าแฮนด์คู่7ก่อนหน้านี้นะเหตุผลคือมันรันเนอร์สเตตได้และเราไพ่แบบ4-5-9เนี่ยเป็นเรนเรามีคู่4หรือมีคู่5นะแล้วบอร์ดมันค่อนข้างได้นะผมคิดว่าคอได้แล้วถ้าเขามี2 over เขาอาจจะแบบเช็คให้เรานะก็เลยคิดว่าคู่8นี่ดีพอที่จะคอแล้วเทิร์นเป็น7ครับเอาละตอนนี้เรามี6มันกัดช็อตคือตรงกลางนะ6เสียบปุ๊บเราติดสเตทเลยก็มีของครับตอนนี้เอามีเยอะขึ้นบิ๊กบายเช็คครับคือ UTG บอร์ดเนี้ยคุณเบสไม่ได้แล้วนะเพราะว่าบิ๊กบายคอได้ผมคอได้นี่คือเรนเราแบบติดกันทั้งหมดนะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเช็คกันนะครับที่รู้เพราะว่ามันเป็นเรนของผมนะบิ๊กบายเนี่ยคือ UTG จะมีคู่ A ยังเบสยากเลยฮะเนี่ยเพราะว่าต้องกลัวสเตทกลัวเซตเพราะฉะนั้นครับแฮนด์นี้เราเป็นฟรีการ์ดครับดีเลยหรือเผื่อเราอาจจะนำด้วยนะแล้ววิเวอร์ตกมาเป็น6ไม่น่าเชื่อรันเนอร์มาครับไม่น่าเชื่อเช็คมาแล้วตัวที่รอคอยลอยคอก็มาถึงเนี่ยเขาเป็นยากอ่ะเพราะแบบบอร์ดมันเป็นวันการ์ดสเตทนะครับแล้วเรามีคู่8อ่ะคือแบบคนอื่นจะมี8ได้เปล่าวะคนอื่นมี8ยากมากเพราะฉะนั้นคนอื่นที่จะมีได้อาจจะเป็นแบบ3ที่ติดสเตท A3 สเตท A3 ไดมอนด์อะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบคู่3อะไรเงี้ยคือ80แบบเป็นนัดนะแต่เรามี8แล้ว2ตัวใครจะมี80ได้ก็นี่ครับเบส 40,000 มาขอให้บิ๊กบายมี2 แพรทีเถอะ
เพราะถ้าเขามีทูแพรบ้าๆอาจจะคอก็ได้หรือมี3ก็ได้อาจจะคอเราเขานี่ครับคิดสักพักแล้วก็เหมือนจะลูดกลับด้วยเนี่ยโหตึงนะเนี่ยถ้าเขาลูดกลับยังไงต่อเขาคิดนานมากครับคิดนานมากและก็นี่ครับแค่คอเฉยๆผมเปิดคู่8เขาเปิด A3 หัวใจนะเขาติดสเตจล่างผมติดสเตจบนโอ้โหสุดยอดครับ6นี่เป็นตัวร่วมต่อมาเลยเมื่อกี้ถ้าตก6มาเป็นร่วมสเตจผมเอาสเตจเขานะและแฮนด์นี้ถือ King Jack ในตำแหน่ง Small Blind ครับมีชิป300,000แล้วเพราะว่าเราก็ไปกินเข้ามานะจากแฮนด์เมื่อกี้มานี่ชิปเยอะแล้ว King Jack เขาชวนคุยนะมีงานเบสแล้วชวนคุยมาท่านี้ต้องโดน3เบสครับแล้วเดี๋ยวชวนคุยกลับมาดิเบสแล้วชวนคุยต้องโดน3เบสนี่กันณพงษ์ชวนคุยกลับดิเขามองหน้าผมนะดูดิดูสายตาพี่ใส่หมวกเขามองหน้าผมเป็นหลักนี่ครับแล้วบิ๊กไลน์หมอบครับคือ King Jack Small Blind ผมเล่น3 bet ดีกว่า3 bet 4นะถ้าเขาเอาอินมาเราหมอบได้ King Jack Off Suit แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะคอเราเพราะเขามีโพซิชันเขาอาจจะคอเราแบบ Queen 10 Suited มี Queen 9 Suited อาจจะคอ3 bet เราได้นี่ครับเขาเลือกที่จะคอครับโอเคตอนนี้เราเสียเปรียบเรื่องโพซิชันอยู่หน่อยครับไม่กลัวครับบอร์ดมาหน่อยเข้าทางเราทีบอร์ดตกเป็น A แจ็ค6โอ้โหมี A นี่ถือว่าสบายและเข้าทางเราเพราะเราเป็นคนฟรีเบสเวนเราชัดนี่ครับบลัฟมาแล้วต้องไปต่อครับแต่จริงๆแฮนด์นี้ก็ถามว่าเช็คได้ไหมคือเราเบสเวนมากกว่าเพราะว่า A ตกนะเบสเวนเราเบส15,000ใน 62,000 ครับบางๆเพราะว่าบอร์ดมันค่อนข้างได้นะมันไม่ได้ดอเยอะอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นดอกัดช็อตนะเราก็เลยไม่ต้องเบสใหญ่นะเขาคอครับด้วยเราเบสเล็กแหละเขาเลยคอเทิร์นเป็น3ครับทีนี้ตาเบสจริงละเมื่อกี้เบสแบบเล็กๆเพราะว่าผมจะอยากเบส2สตรีทถ้าสตรีทแรกเบสใหญ่สตรีทต่อไปคือเหมือนที่ฟอบเบสใหญ่เทิร์นมันต้องเบสใหญ่มากๆไงผมก็เลยพยายามเบสฟอบเล็กๆครับฟรีเบสพอร์ตด้วยก็เบสแค่นิดเดียวพอแล้วเทิร์นยิงใหญ่อยากให้เขามองที่เทิร์นถ้าสมมติเทิร์นยิงใหญ่เขาไม่เหมาะริเวอร์ไม่ตกคิงไม่ตกแจ็คก็ยอมครับนี่คือแผนที่ผมดีไซน์จะเล่นในแฮนด์นี้มานี่มายัดไปก้อนนึงครับเพราะเมื่อกี้เบสเบาแล้วรอบนี้เบสใหญ่เลย 75,000 คือจากก่อนหน้านี้ประมาณไม่กี่แฮนด์ในชิปหายากมากเลยพอมาเดย์2นี่คือแบบโหดีฟกันทั้งนั้นเลยมีแต่คนดิฟนี่ครับเบส 75,000 ใน 92,000 นะมานี่เลยจริงๆที่เรามีแจ็คก็แอบค่อนข้างดีนะเพราะเราไปบล็อก A แจ็คเขาไงแล้ว A ที่เขามีคอ3เบสได้จะเป็น A ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าถ้าสมมติมี A King เข้าอินกลับมาแล้ว A Queen เข้าอินกลับมาแล้ว A Jack เราบล็อกอาจจะมี A10 หรืออาจจะมี A เล็กๆที่เหมาะให้ผมนะครับดีค่อนข้างดีครับแฮนด์นี้ที่เรามีนี่เขาเลือกที่จะหมอบครับก็ตามแผนนะเอ็กพอร์ตครับและตอนนี้ก็เหลือหลักร้อยคนนะครับผมมี360,000นะก็ตบกระจายครับจากเริ่มต้นที่แสนต้นๆนะวันนี้ก็ถือว่ารันค่อนข้างโอเคอยู่นะถือ A Queen ครับบวก1 Open Race นะผม A Queen Off แฮนด์นี้มี 3 bet บ้างมีคอบ้างบางครั้งแล้วก็3 bet แต่ผมเลือกที่จะคอนะเพราะมี position นะแล้วก็มีซ้ายมือผมมีช็อตแตกนะครับเพราะว่าถ้าสมมติซ้ายมือผม all in แล้ว early หมอบผมจะคอได้สบายนะก็เลยดีไซน์จะแค่คอแบบผิดแผนครับคอมากันหมดฟลอปเป็น7แจ็ค6ครับก็เอาเช็คครับเหมือนเดิมครับเวนี้เป็นเวเราก็เป็นบลัฟครับคือถ้าตกออกแจ็คออก9ออก10ออกอะไรโซนเนี่ยถือว่าเป็นของเราแอบไม่ได้ดูไพ่ในมือนะผมเบสเวย์เลยนะครับใส่3เวย์นะคือ
คือถ้าสมมติเป็น2เวย์เราอาจจะเช็คเพราะว่าเรามีโชว์ดาวแต่ถ้าเป็น3เวย์เนี่ย A Queen มันดีไม่พอครับก็เล่นเป็นบลัฟเลยเพราะว่าถ้าสมมติบิ๊กไลน์เนี่ยเขามี6ใบหนึ่งก็จะหมอบให้เราเนี่ยเพราะว่ามีบวก1เล่นหลังเขาอีกทีหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าบวก1อาจจะมีแบบ A High แล้วที่หมอบให้เราได้อีกทีหนึ่งครับผมก็เลยเลือกแบบเบสแฮนด์นี้แต่ถ้าเป็น2คนเราเปลี่ยนวิธีเล่นทันทีเราจะแค่เช็คโชว์ดาวครับนี่เห็นว่าโดนบิ๊กไลน์คอแล้วเทิร์น3ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเข้าทางบิ๊กไบนะเพราะบิ๊กไบเขามี 4-5 เราไม่ค่อยมี 4-5 เท่าไหร่นะ 4-5 เป็นนัดตอนนี้ก็ถ้าบิ๊กไบเดสใหญ่ๆเราอาจจะต้องหมอบแพนนี้นะเพราะเราแบบถ้าโดนเดสเราชนะบิ๊กไบแค่ที่เขามีฝัดดอยเฉยเขาเช็คครับเมื่อนี้คิดอยู่ว่าจะบลัฟดีปะวะเหนื่อยมากเลยแฮนนี้ถ้าจะเล่นบลัฟนะครับหรือจะแค่เช็คโชว์ดาวถ้าสมมติเช็คแล้ววิเวอร์ไม่ตกฟลัดเขาเบสไม่เยอะมากอาจจะคอด้วยเอควีนได้อะไรเงี้ยในใจผมดีไซน์ว่าเฮ้ยมันก็มีวิธีเล่นแบบนี้อยู่นะหรือจะยัดไปเลย1ก้อนถ้าเขาไม่ได้มีอะไรดีมากต้องหมอบแต่มันเว้นเขาไงคิดไปคิดมามันมีหลายคอนเซปต์ตีกันอยู่ในหัวครับตอนนี้นั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราดีไซน์ยังไงดีเนาะแล้วก็คิดครับคิดแล้วเลือกที่จะเช็คเล่นง่ายๆดีกว่าแวร์วิเวอร์ตกเป็นคิงครับตกเป็นคิงแค่นี้ผมดีไซน์จะเล่นง่ายแล้วคือยอมเลยถ้าสมมติคิงเช็คอาจจะกู๊ดก็ได้ด้วย A High Kicker Queen นี่ครับถ้าผมชูเบสพีฟอปนะชนะแล้วแค่นี้เขาเบส17,000นะโหเบสแบบเฮ้ย17,000ใน60,000อีกแล้วเราโดนบ้างแล้วเราโดนเขาเบสเบาๆบ้างแล้วโหแต่ถ้าสมมติเขามีแวร์ยูแบบ7แบบแจ็คแบบอะไรเงี้ยเขาอาจจะเบสราคานี้นะเพราะว่าคิงตกแล้วถ้าเราแบบเราอาจจะเบสบล็อกถ้าโดนเรสก็อาจจะหมอบอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเรากล้าเรสหรือเปล่าเพราะว่าในเรนมันเป็นเรนเขาไงเราก็ไม่กล้าเรสเขาอยู่ดีก็เล่นง่ายๆครับหมอบเลยเสียแค่สติเดียวและเราก็เหลือ700คนนะครับแฮนนี้ถือ King Jack of Suit ก็เรียกได้ว่าใกล้มากๆอีก1ครั้งครับจาก 3,000 700นี่เรียกว่าใกล้แล้วแต่ก็ใกล้อ่ะเราเหลือต่ำกว่า1ใน3แล้วนะครับของคนที่มาแข่ง WSOP รายการนี้ต้องบอกว่านี่น่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆรายการสุดท้ายเลยนะที่เราจะลงนะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเพราะฉะนั้นรายการนี้ต้องเอาหน่อยอ่ะต้องเอาหน่อยครับเปิด King Jack Off โดน3 bet ที่ Small Buy ด้วยไพ่นี่ครับไพ่อะไรไม่รู้เขา3 bet มา 33,000 แล้ว Big Buy เลือกที่จะหมอบครับจริงแค่นี้ถ้าเป็น King Jack Suit เนี่ย GTO มี all in เหมือนกันนะแต่เราเป็น off ไงเราจะคอเรามี position ก็เล่นได้หรือเราจะ all in มันก็ดูแบบวายเกินนะถ้าเราเป็น suit นี่ว่าไปอย่างก็แต่แน่นอนว่าเราหมอบได้ไหมเราไม่ค่อยอยากจะหมอบเรามี position นะครับเพราะเราจะเล่น bluff ก็ได้เล่นเป็นเราดีไซน์ที่เล่นได้หลายแบบเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะหมอบตรงนี้นะครับก็นั่งคิดอยู่ว่าจะเล่นท่าไหนดีคือในใจเราเนี่ยเฮ้ยหรือเขาอินเลยดีวะแต่คิดไปคิดมาครับหมอบแบบเล่นง่ายคอร์ดแบบเล่นง่ายๆไม่ใช่หมอบสิแฮนนี้ไม่ค่อยอยากหมอบเท่าไหร่ฟลอปเปิดมาเป็น7-9-10ครับเปิดบอร์ดนี้มาดีนะ8เราเป็นสเตทควีนเราเป็นสเตทแล้วถ้าตกจิกต่อเราเป็นรันเนอร์ฝัดได้เป็นฝัดคิงด้วยใหญ่พอสมควรครับสมอลไบท์ทีเบสเขาไม่ค่อยมีแฮนที่เป็นนัดมากนักนะครับเพราะเขาไม่มีแจ็ค8เขามีนัดที่ดีที่สุดของเขาคือมีคู่10แล้วก็คู่9นะครับแต่เราเนี่ยมีแจ็ค8ซูทบางครั้งนานๆทีคือจริงๆฟลอปผมไม่ค่อยชอบตัวเองเล่นเช็คเลยนะมันเข้าเวเราแล้วเรามีแจ็คด้วยเราควรจะเบสนะครับโอเคผมผ่านมาแล้วแต่จริงๆคือบอร์ดเนี้ยพอมารีวิวจริงๆแล้วผมชอบเบสมากกว่านะพอจากคอ3เบสแล้วเบสบอร์ดเนี้ย 50% อย่างเงี้ยน่าเบสมากกว่าคือไม่เป็นไรนะครับเขาเช็คเทิร์นนะครับกลายเป็นตอนนี้ถ้าเราเล่นเช็คมาแล้วต้องเช็คต่อเราไม่มี equity นะครับเราเหลือไม่กี่เอาเองนะเราเช็คต่อครับแล้วเบิ้ลที่วิเวอร์เป็น2ครับถ้าเขาเช็คอีกทีหมายความว่าเขาไม่มีอะไรเนี่ยทำไปเล่นไปและแล้วเขาเบสไหมเช็คนะครับเช็ค3สตรีทอย่างนี้ไม่มีอะไรแน่เลยมี A High เป็นโชว์ดาวแน่เลยมี A High เป็นโชว์ดาวแน่เลยคือเราก็รู้แหละว่าแบบเฮ้ยเขามี A High เป็นโชว์ดาวเราเช็คแล้วอาจจะแพ้งั้นเราต้องเบสแต่คำถามคือเบสราคาไหนให้เขาหมอบดีกว่า
เพราะว่าถ้าสมมติเขามี A hand เป็นโชว์ดาวเนี่ยเราเบส 50% ไม่ 60% เขาอาจจะแบบคออ่ะดูจากทรงเขาแล้วเขาน่าจะแบบเบสเท่าไหร่คอหมดหรือยกตัวอย่างเขามี3เบสได้คู่แบบคู่8อะไรเงี้ยเขาอาจจะคออะไรอีกทีนะแย่แล้วตอนนี้ถ้าจะเล่นมันต้องถ้าจะบลัฟมันต้องมีไซส์ที่มันแปลกมากๆนี่ครับผมหยิบก้อนหนึ่งแล้วยัดเลยครับก็คือโอเวอร์เบสนิดนึงครับคือต้องทำให้เขาเล่นยากอะแทนเนี้ยคือถ้าจะบลัฟเราบลัฟไซส์แบบ 50% 60% ผมว่ามันบลัฟไม่ผ่านผมคิดอยู่ด้วยซ้ำว่าจะออินแทนเนี้ยถ้าจะบลัฟก็เป็น 80,000 แล้วเขาหมอบครับก็เป็นบลัฟได้สำเร็จครับแทนนี้ก็มาต่อครับแฮมวันนี้จุกใจกันไปเลยคือผมอยู่ small blind เกิดชิปก็ขึ้นลงอยู่แถบนี้ครับ 300,000 กว่า 400,000ถือว่าโอเคนะนี่ครับบัตทอนเปิดเราคอ small blind big blind คอครับเราคอด้วย 78 suited flop เปิดมาเป็น 237 ครับเรามีท็อปแพร์เช็คครับ small blind เราเป็น small blind เราเช็ค big blind เช็คครับเรามาดูแพทเทิร์นกันนี่พี่หมวกเรามี7แล้วมีท็อปแพร์นะแพร์นี้ก็ถือว่าแบบเราใหญ่แล้วเขาเช็คครับเอาเช็คอย่างนี้เข้าทางเทิร์นเป็นคิงหัวใจครับผมเช็คอีกทีหนึ่งนะเพราะเรามีแค่แพร์เดียวเราไม่มีหัวใจเลยนะครับเรามีไพ่เป็นกลางตรงกลางหมายความว่าถ้าสมมติเรามีไพ่ไม่ดีเราเบสเป็นบลัฟเรามีไพ่ดีมากๆเราเบสเป็นแวร์ยูแต่ถ้ามีไพ่ตรงกลางเราก็ต้องเช็คเพื่อหาโชว์ดาวนะครับคิงตกแล้วยังไงและนี่ครับพี่ข้างๆเราเขากำชิปเราเบสเลยนะผมว่าถ้าเขามีฝัดดอบอร์ดเนี่ยเขาเบสฟอปไปแหละเพราะฉะนั้นผมว่าเขาอาจจะไม่มีฝัดนะแล้วเบสราคานี้เหมือนเขามีคิงเบส 25,000 เหมือนมีคิงคือแฮนด์นี้ผมถามว่าผมชอบคอไหมถ้าเป็นเทสซาผมคอแน่นอนแต่ถ้าเป็น3เวเนี่ยคอเหนื่อยนี่แต่เราก็คอราคาไม่แรงมาก 25,000 เราคอครับคือแต่จริงๆเราอาจจะไม่ค่อยคอบ่อยมากนะบอกไว้ก่อนแล้ววิเวอร์ตกมาเป็น5ครับผมเช็คครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่เกี่ยวนะเป็น5จะเกี่ยวอะไรได้ก็46กับ A4 เราเช็คหาโชว์ดาวนะครับนี่เขากำชิปขึ้นมาและเบสมาอย่างใหญ่เลยครับ 80,000 คือไซส์แบบตึงจัดไซส์แบบแวร์ยูจัดคือเบสอย่างนี้ไม่น่าจะมีคิงนะผมว่าเบสอย่างนี้คือฝัดแล้วไม่ฝัดก็แบบติดอะไรแปลกๆอย่างสเตทแบบ A4 หรือแบบ46อะไรเงี้ยโหตึงมากนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือบลัฟไปเลยเห็นแล้วเช็คในฟลอปและเทิร์นใช่ป่ะเขาก็ชิงบลัฟที่เทิร์นแล้วก็บลัฟต่อที่ริเวอร์เพราะไม่มีโชว์ดาวนะครับแล้วเขาจะบลัฟด้วยแบบคู่4ไม่รู้สิก็มีหลายแฮนด์นะครับคู่6อะไรเงี้ยแต่คู่6อาจจะเช็คโชว์ดาวนะแต่บางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นบลัฟเลยก็มีนะครับหรือแม้แต่ A หัวใจใบเดียวก็เล่นท่านี้ได้เหมือนกันก็เล่นนะมี A หัวใจใบเดียวทำไงได้เบสเทิร์นไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นบลัฟเรามีบลัฟหลายแฮนด์ที่เราชนะแล้วเราแพ้แค่คิงกับแพ้ฟลัดนะครับไซนี้แล้วก็แพ้สเตทก็คิดนานแล้วก็คลายคอเหมือนเดิมโอ้โห A4 คือเราอ่านถูกแล้วว่าแบบเขามี A หัวใจใบเดียวแต่แบบมันเป็น5ไงเขาติดกัดช็อตแบบงงแบบงงจัดหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีแฮนด์เล่นนะครับก็ก่อนหน้านี้มี 200,000 กว่าแล้วก็ชิปลงเหลือ 170,000 ครับแล้วบลายก็เป็น 8K ก็คือ 8,000 หมายความว่าเรามี20 กว่าบิ๊กบลายนะครับตอนนี้ก็โลแจ็คเปิดนะถ้าเรามี18 17บิ๊กบลายเนี่ยผมออลอินและ A10 ซูทเนี่ยด้วยความที่เรามีเยอะไปนิดนะครับคิดอยู่ว่าจะออลอินดีไหมก็ไม่ออลอินดีกว่าเลือกแค่คอครับแต่เวลาเราคอแล้วถ้าเขามีคนเด้งออลอินกลับมาเนี่ยเราอาจจะต้องคออีกทีนะเพราะเราเลือกที่จะคอไปแล้วไงคือแฮนด์ A10 ซูทเนี่ยพร้อมเล่นหมดเขาออลอินครับแล้วเขามีน้อยกว่าเราหน่อยนึงเขามี20บิ๊กบลายครับและมีเดดมันนี่ตรงกลางค่อนข้างเยอะนะมีเนี่ย2คนหนึ่งบวกแอนเด้บวกบิ๊กบลายครับเขาหมอบเป็นหน้าที่เราแหละผมเช็คชิปครับว่าเขามีเท่าไหร่คือถ้ามี20บิ๊กเนี่ยมันเป็นหน้าที่เราที่ต้องรับเพราะเขาจะเอาอินด้วยคู่9คู่8คู่7
เขาอาจจะเอายินด้วยแบบ AX คือ A50 อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น bluff นะครับส่วน value แน่นอนว่าเขามี A King A Queen เรามี 30% หรือเขาจะมีแบบคู่แจ็คเราก็มี30%กว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ A10 เราผมนั่งนึกฉาดเลยว่าควรคอหรือเปล่านาะและประเด็นคือคุณลุงคนนี้เขามีไพ่แปลกๆหลุดออกมาบางครั้งนะครับที่ผมเคยเห็นอยู่ก็เป็นการคอที่มันใกล้มากๆก็เลยได้คิดครับก็นั่งดูครับคืออินเดอร์มันนี่นะตอนนี้ได้เงินแล้วนี่ครับคอครับเขาเปิดเป็นคู่ A โอ้โหแทบล้มเปิดคู่ A มาโคตรสวยเลยเจอคู่ A ครับฟลอปเปิดมาเป็นมาแล้วครับเป็นฝัดดอกับมีแจ็คเป็นสเตทและริเวอร์เป็นเป็นควีนนะนึกว่าแจ็คเรายังเหลืออยู่หน่อยครับเหลืออยู่หน่อยแต่แล้วก็ไม่กลับครับก็ตกเป็นที่เรียบร้อยกับฟลิปแพ้จบที่ 414 ครับคือ GTO คอเนี่ยไม่รู้เล่นผิดหรือเปล่าแต่ประเด็นคือเขาเป็นคนแก่ด้วยไงเราเห็นเขาคอไพ่แปลกๆตอนบับเบิลไทม์ผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะแจมได้มีโอกาสมีคู่8คู่9อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าคอร์ด้วย A10 อาจจะกูบางทีฟลิปบางทีเราแบบตามนิดหน่อยแต่เรามี equity ครับแล้วฟลอปเข้าทางด้วยกัดช็อตฝัดดอ40%กว่าไม่ติดแล้วก็ตกในที่สุดครับโดยบทสรุปของทริปนี้ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับผมถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เข้าใกล้ชัยชนะอีกครั้งแต่ผมไม่เสียใจเลยว่าผมได้ทำเต็มที่กับมันที่สุดแล้วทริปนี้เรียกได้ว่าครบทุกรสชาติจริงๆเพราะอีกหนึ่งคนที่เข้าใกล้ไม่แพ้กันคือพี่บุญนัทที่เราได้ร่วมเข้าไปเชียร์กันเสียดายแทนจริงๆครับและท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมจนจบซีรีส์ขอบคุณทีมงานทุกคนที่คอยช่วยถ่ายทอดสื่อดีๆออกมาขอบคุณเพื่อนและครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้จนตลอดทริปนี้เลยและต้องขอบคุณตัวผมเองที่ยังสู้เดินทางมาเพื่อทำตามความฝันอย่างไม่ยอมแพ้ผมจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อที่ทำตามความฝันของผมขอฝากช่องนี้เป็นเหมือนสิ่งที่บันทึกเรื่องราวเล็กๆนี้เอาไว้หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้สุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจให้นักโป๊กเกอร์หลายๆคนที่อยากทำตามความฝันขอให้สู้ต่อไปแล้วพบกันใหม่ครับ